บางทีก็อยากดมและเย็นๆให้ชื่นใจสักหน่อยหลายครั้งที่ไม่เจอหรือระเบิดก็ไม่ได้ใช้บ่อยๆไม่มีไม่ลอยมันบ่จอยจะมีใครเอาไปก็ไอ้เจ้าล้านนั่นไงและแกเอาไปทำไมตอนนั้นไม่ตั้งใจเห็นอะไรไกลๆเหมือนเป็นหลอดอย่างนี้คนอารมณ์มันเป็นไงหายใจได้แต่ปอดมันฟินมันลอยโอ้ไม่เยอะแล้วจะให้ผมทำไงก็ไม่ให้จะทำไมน่าจะเปิดใช่ไหมอย่าหัวรุนแรงมิฉะนั้นจะแสบตาเด็กปฐมแค่อย่าดมสู้ไม่ยากอยากที่สนานคุณมีสิทธิ์เป็นคนท่าเลิกยึดติดของแค่นี้อย่าคิดมากถ้าจะอีกเขาล่าแกดูนานแน่ๆเจอมันอยู่ที่ไหนจะเอาพิมพ์เสียงปากแกแน่ยังไงแบ่งกันใช้เอาไหมไม่ได้อยากทำแต่แค่อยากรู้ว่าหลานจะเป็นแล้วไหมอายุแค่นี้แต่ดมเหมือนหลานฉันได้เจ้าไปดมวันละนิดคงดีกว่ามากมายหน้าของเฟิร์สอยากอาทิ้งทานให้หลานฉันนั้นติดอย่างอื่นแทนได้ไหมติดเรียนติดเกมแต่นี่พิมพ์เสียงกูว่ามันไม่ใช่ไม่อยากจะปมได้แต่ทนหายใจหลานฉันคงดมไปทั้งวันตื่นมาก็ยังเจอเด็กคนเดิมที่ชอบดมเป็นเพลงและหน้าก็ยังเบลอไม่ให้เจอแต่ก็ซ่อนไม่เก่งแค่ดมครั้งเดียวเป็นอะไรทำไมดึงไม่ออกเสพติดจะดมก็บอกต้องโดนสักดอกไหมไอ้หัวรุนแรงมิฉะนั้นจะแสบตาเด็กปฐมแค่อย่าดมสู้ไม่ยากอยากที่สนานคุณมีสิทธิ์เป็นคนท่าเลิกยึดติดของแค่นี้อย่าคิดมากถ้าจะอีกเขาล่าแกดูนานแน่ๆเจอมันอยู่ที่ไหนจะเอาพิมพ์ใส่ปากแกแน่ยังไงก็แบ่งกันใช้เอาไหมไม่ได้อยากทำแต่แค่อยากรู้ว่าหลานจะเป็นแล้วไหมอายุแค่นี้แต่ดูเหมือนหลานจะได้จะไปดมวันละนิดคงดีกว่ามากมายหน้าคอมเฟิร์สอยากหาทิ้งทานให้หลานฉันนั้นติดอย่างอื่นแทนได้ไหมติดเรียนติดเกมแต่นี่พิมพ์เสียงกูว่ามันไม่ใช่ไม่อยากจะปองได้แต่ทนหายใจหลานฉันคงดมไปทั้งวัน